วัสดีครับผมจะสาธิตการใช้โปรแกรม Stockholm ในการตัดสินค้าจากสต็อกแบบที่เป็นสินค้าที่มี Serial Number นะครับผมจะล็อกอินเข้าไปในระบบครับจากนั้นผมจะไปที่ข้อมูลพื้นฐานแล้วสร้างสินค้านะครับที่จะตัดสต็อกกับ Serial Number นะครับยกตัวอย่างสินค้าปรินเตอร์นะครับจากนั้นเลือกที่อันนี้ยี่ห้อผมจะใส่เป็น NA ไปก่อนนะครับมีหมวดผมเลือกเป็นแกดเจ็ตไปก่อนแล้วกันนะครับสีสินค้าสีขาวหน่วยนับเป็นชิ้นแล้วก็ติ๊กที่ Serial Number นะครับจากนั้นถ้าเราไปดูที่การจัดการสต็อกจะสังเกตว่าจะเป็นเจาะจงสินค้านะครับให้ระบุราคาขายใส่ไว้ที่ 3,900ขนาดก่อนนะครับโอเคแล้วอื่นไม่จำเป็นนะครับผมก็จะเซฟเลยภาพยังไม่ได้ใส่นะครับไม่เป็นไรเราไปดูที่สต็อกการ์ดเห็นมีปรินเตอร์เข้ามานะครับให้แก้ไขจำนวนนะครับผมใส่ไว้5แล้วกันนะครับกดตกลงจะมีสินค้าเพิ่มขึ้นมานะครับจำนวน5นะครับไปดูที่ประวัติเห็นว่าเรามีสินค้าเพิ่มเข้ามานะครับจำนวนเข้า5นะครับคงเหลือ5ให้คลิกเข้าไปดูนะครับจะมีเลข Serial Number ของปรินเตอร์นะครับเราสามารถที่จะแก้เลขได้นะครับโดยคลิกเข้าไปนะครับจากนั้นให้กดแก้ไขนะครับก็จะแก้นี้ผมจะใส่เลขง่ายๆตัวหนังสือง่ายๆไปก่อนนะครับเพื่อการจดจำนะครับผมก็ใส่ A ไปเป็น Serial Number นะครับการเลื่อนรายการถัดไปกดรายการถัดไปครับก็คือรายการทั้งหมดที่เข้ามาในล็อตนี้นะครับขยับก่อนหน้าถอยหลังได้นะครับสังเกตว่ามันจะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับผมจะแก้อีกตัวหนึ่งให้เป็น BB เข้าไปดูที่หน้าแรกอีกรอบหนึ่งนะครับสังเกตว่าจะมี Serial Number A กับ BB แล้วจะไม่ใช่ Default แล้วครับคงเหลืออยู่1นะครับผมจะไปขายออกแบบว่าตัดสต็อกตรงนะครับที่หน้าขายนะครับผมตัดสต็อกตรงนะครับลูกค้าเป็นดัมมี่ไปนะครับอันนี้ถ้าเป็นมีบาร์โค้ดก็ใช้เครื่องยิงได้นะครับเลือกสินค้านะครับปรินเตอร์นะครับมีอยู่5ผมจะขายออก2นะครับเพราะบันทึก
ลับไปดูที่สต็อกการ์ดนะครับจะเห็นว่าสินค้ายังเหลืออยู่จำนวนเท่าเดิมเพราะว่ายังไม่ถูกตัดสต็อกนะครับวิธีการตัดก็คือไปที่ตัดสต็อก SN นะครับมันจะมีรายการเข้ามาอยู่2รายการแต่ละรายการก็คือชิ้นสินค้า1ชิ้นนะครับเราก็จะตัดสต็อกนะครับผมก็จะใส่เลขคีย์เลขที่ซีรีส์ที่เราจะตัดออกนะครับ2รายการนะครับแล้วก็ BB นะครับเลขซีเรียลที่เราจะตัดออกแล้วกดตกลงนะครับไปดูที่สต็อกการ์ดจะเห็นว่าเหลืออยู่3เพราะว่าได้ตัดสต็อกแล้วนะครับ remove ลบออก2นะครับถ้าดูที่ตัวล็อตนั้นก็เหลือตอนนี้เหลืออยู่3นะครับเข้าไปดูในรายการจะเห็นว่าได้ตัดสต็อกออกไป2ตัวก็คือเลข serial number ที่เห็นนะครับจากใบสั่งซื้อเลขที่0187ซึ่งซื้อปรินเตอร์จำนวน2รายการนะครับขอบคุณมากครับ